รวีซ่าพับปี้มีดพับสไตล์งานช่างไม่ต้องกังวลเรื่องรับคมเรื่องหมดคมทื่อเมื่อไหร่เปลี่ยนใบได้ทันทีใบดีๆราคา 3-4 บาทใช้ได้นานที่แถมมาให้ในกล่องนี้ก็6ใบใช้กันได้เป็นปีสลับปลายใช้ได้2ทางเปิดคมมายาวเกือบ5 เซนคมกริบสุดๆอยู่แล้วไม่ต้องลุ้นอะไรกันมากนะครับไกรวีซ่าเป็นแบรนด์มีดระดับต้นๆของโลกเหมือนกัน Made in China ชื่อรุ่น Puppy GM GM เนี่ยจะเป็น variation จะเปลี่ยนไปตามวัสดุด้าม G Green M Micarta วัสดุด้ามเป็น Micarta ซีรีส์นี้จะมีอยู่3รุ่นย่อย GM Green Micarta แล้วก็ BG Black G10 แล้วก็ BM Black Micarta มาในกล่องหรูหราดูดีมากสวยมากเดี๋ยวเราเปิดดูกันจริงๆเขาแรปมานะอย่างดีเลยตัวนี้ผมได้มาจากร้านเล็กๆร้านหนึ่งชื่อร้านโน้ตเนสอัธยาศัยดีนะมีของอะไรไม่ได้เยอะมากราคาก็ไม่ได้แพงอะไรเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ออกมาแล้วจะมีอะไรหล่นมาเยอะแยะเลยเป็นใบ QC Pass วันที่3 เดือน 6 ปี 2026 นี่เองไม่ใช่ของเก่าค้างปีมีสติกเกอร์เท่ๆมาให้ติดอะไรต่ออะไรเล่นมีผ้าไมโครไฟเบอร์อันนี้ก็คือใบที่เขาบอกว่าแถมมาให้อีก6ใบเป็นใบมีดงานช่างใบมีดสี่เหลี่ยมคางหมูอะไรแล้วแต่เราจะเรียกเป็นมาตรฐานที่ทางช่างเขาใช้กันเยอะแต่ตัวนี้ใช้ SK5 น่าจะต้องแท้แหละเพราะว่าเขาขายในอารยประเทศด้วยถ้าไม่แท้โฆษณาลำบากตัวมีดอยู่ในถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งกันชื้นดีเหมือนกันเล็กกว่าที่คิดเอาไว้หน่อยแค่นี้เองราคาที่เขาขายอยู่เนี่ยประมาณ1,000 ต้นๆดูตามเทศกาลก็จะมีรถมีอะไรกันอยู่เรื่อยๆมีคลิปมาให้ล็อกแบบเขาเรียก cross bar ล็อกแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียก axis lock นะแบบเนี้ยมีคานไปล็อกแกนตัวนี้เลยเนี่ยดึงดื้อๆแบบนี้เลยเห็นไหมฮะตัวนี้แกนตัวนี้จะวิ่งไปวิ่งมา cross bar ก็ถูกเพราะว่ามันเป็น cross bar เป็นบาร์ก็เป็นแท่งขวางอยู่แบบนี้ axis ก็ถูกเพราะว่ามันเป็นล็อกที่แกนใบมีดเลยแบบนี้ก็จะเรียกแบบไหนก็ว่ากันไปหรือบางยี่ห้อเรียก clutch lock ก็มีนะของไฮเซอร์มั้งเรียก clutch lock ตัว stopper ใบเนี่ยไม่ได้มีเป็น stopper pin เขาใช้เป็น frame stopper ข้างในจะเป็น frame stainless ประกบด้วยแผ่นประกับที่เป็น micarta micarta คือวัสดุอีกชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาใช้เป็นด้ามมีดวัสดุหลักเนี่ยจะเป็นผ้าลีนินหรือผ้าคล้ายๆผ้ายีนเนี่ยเอามาอัดด้วยความร้อนด้วยกรรมวิธีของเขานะด้วยกาวด้วยเรซินเนี่ยแล้วก็ทำให้แข็งเสร็จแล้วเอามาเจียมาแต่งขึ้นรูปมองผ่านกล้องจะเห็นว่าเป็นลายหยาบๆคล้ายๆลายผ้าใบเลยนะแต่ถ้าเอามือลูบไปเนี่ยจะเนียนเรียบเลยไม่มี texture ไม่มีสากเลยความสากจะมาอยู่ตรงขอบที่เขาเจียไว้ตรงนี้ปล่อยให้สากไว้ตรงนี้ทำให้ช่วยลดการลื่นจับกระชับมือจับถนัดขึ้นเป็นมีดแบบ utility knife ก็คือใช้ใบมีดงานช่างปลดใบด้วยสกรูล็อกตัวนี้ซึ่งตรงนี้หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเขาใช้กดออโต้ปลดล็อกแล้วแต่ว่ามันจะทำให้เฟรมมันใหญ่ขึ้นตัวมีดใหญ่ขึ้นถ้าทำให้เล็กๆแบบนี้ต้องใช้สกรูล็อกแบบนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูกับของ Onite U1 Proใช้สกรูล็อกตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีแถมประแจมาให้นะแต่ตัวนี้ไม่มีแล้วก็เขาใช้ไขควงได้ใช้ประแจได้แต่ว่าใช้น็อตเป็น T-star ซะอีกแล้วก็ใช้ประแจตัวนี้ไขเข้าไปก็ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เขาเรียบจมไปกับสันนี่นะทำให้ใช้ประแจแบบของโอไนท์เนี่ยไม่ได้ของโอไนท์ใช้ประแจที่เขาแถมมาให้เนี่ยหมุนได้เห็นไหมฮะอันนี้คือข้อสังเกตนิดนึงว่าตัวนี้จะลำบากหน่อยคือถ้าจะต้องไปเปลี่ยนใบกลางศึกกลางสนามเนี่ยก็จะต้องมีครีมแบบนี้เพื่อจะไปหมุนตรงนี้ไม่งั้นต้องใช้ประแจ T-star ยิ่งยากใหญ่เลยเราไม่ได้พกขนาดนั้นนะหลวมแล้วเราก็ถอดใบออกมาแบบนี้ง่ายๆนะครับใบเขาให้มา6ใบเฟรมจะเป็นแบบนี้ถอดออกมาทิ้งเลยได้ไหมถอดออกมาหลุดหายเลยถ้าไขเพลินหมุนเพลินแล้วก็ไม่มีแถมมาให้ในกล่องด้วยระวังไว้เลยถอดมาแล้วให้ดูตรงนี้เขาจะมีเป็นยกขอบขึ้นมาสูงนิดนึงเพื่อจะรับกับร่องใบมีดเนี่ยครับจะต้องรับกับร่องที่1นี้เท่านั้นมารับกับร่องที่2เพื่อให้ใบยาวขึ้นได้ไหมพอไหมเดี๋ยวลองดูนะนอกตำราที่เขาให้มานิดนึงว่ามันจะพอได้ไหมไขตัวนี้ล็อกเข้าไปอยู่ไหมไม่อยู่นะครับไม่อยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องนอกตำราเอาในตำรานี่แหละใช้ร่องที่1ไขเข้าไปแบบนี้ท่านจะต้องมีมัลติทูลที่มีครีมไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะเล็กๆเพื่อจะขันตัวนี้เข้าไปถ้ามี T-star ก็ใช้ T-star นะครับเบอร์ T8 ใช้ด้ามตัวทำงานนี่ก่อนแล้วกัน
หรือว่าถ้ามีครีมแล้วกลัวตรงนี้เป็นรอยก็ต้องใช้ T8 อยู่ดีบอกไว้ก่อนเลยนี่คือข้อสังเกตแต่ผมว่าเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนบ่อยส่วนมากกลับมาเปลี่ยนที่บ้านเปลี่ยนใบกลางทางเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เรื่องการเปลี่ยนใบก็ประมาณนี้นะครับทำให้ดูแล้วทีนี้มาดูลักษณะทางกายภาพของ Trivisa Puppy ชื่อรุ่นค่อนข้างน่ารักนะ Crossbar Lock เนี่ยทำให้เราอิสระมากเปิดมือเดียวได้แบบนี้เลยแต่ด้วยขนาดของเฟรมที่เล็กเนี่ยระวังนิ้วมันล้นเหวี่ยงพับมาเนี่ยมันจะมาตรงนี้ระวังนิดหนึ่งแล้วกันแต่ถ้าเราใช้จนชินแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่อันนี้จริงๆผมใช้มีดไซส์เล็กมาจนชินจนคุ้นมือละจริงผมจะเอา U1 Pro อีกตัวหนึ่งก็กลัวจะซ้ำกัน U1 Pro ราคาถูกกว่าอีกนะ800ไปปลาย900ต้นๆอะไรประมาณนี้ในขณะที่ตัวนี้ต้องขึ้นไปถึงเกือบพันหรือพันต้นๆเลยจะสูงกว่านิดหน่อยงานเรียบร้อยงานเนียบสมชื่อ Trivisa ที่เป็นมีดแบรนด์ชั้นนำเหมือนกันมีคลิปสแตนเลสมาให้คลิปเนี่ยย้ายฝั่งได้มีน็อตมาให้ด้วยไม่ต้องย้ายน็อตจากตรงนี้มาใส่ตรงนี้หรือจะเปิดแบบใช้ทัมสตัดก็มีทัมสตัดทั้งซ้ายขวาให้เสียงเพราะเสียงดีสำหรับความคมมีดแนวนี้ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกันมากเพราะใบอย่างนี้มันคมสุดๆอยู่แล้วไม่ต้องลุ้นอะไรกันมากนะครับช่วงคมที่เปิดมาให้เนี่ยจะสั้นกว่าของ O-Night อยู่นิดนึงเห็นไหมครับเดี๋ยวลองวัดให้ดูเห็นเลยดีกว่า O-Night เปิดคมมา5เซนพอดีเป๊ะของ Trivisa Puppy เปิดคมมาให้ 4.6 เซนต่างกันอยู่นิดนึงคงไม่ค่อยมีนัยยะสำคัญอะไรมั้งเนาะแค่นี้แล้วแต่ชอบแล้วกันนะแต่จริงๆผมก็ชอบทั้งคู่แหละแต่ตัวนี้มันจะดูมี utility ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือมีไขควงมาให้แล้วก็มีแถมพลายบาร์นี้มาให้อีกชุดหนึ่งเปิดขวดได้ใช้งัดแงะอะไรต่ออะไรได้นิดนึงใครชอบสัมผัสของ G10 มากกว่าก็เอารุ่นที่เป็นดู Dimension กันก่อนยาวสุดถึงปลายใบเลย157 มม. ถ้าเอาเฉพาะคมใบก็เมื่อกี้วัดให้ดูแล้วเอาเฉพาะคมเนี่ย 4.6 46 มม. พับเข้ามาเก็บยาวเท่าไหร่90 มม. 9 เซนไม่ยาวเท่าไหร่นะความหนาถ้าไม่รวมคลิป 11.6 ถ้ารวมคลิปไปแล้ว 16.6 เพิ่มมาอีก5มิลเลยนะความกว้างช่วงที่กว้างสุดเนี่ย 27.4 เดี๋ยวดูน้ำหนักนิดนึงตัวนี้เบามาก 61.4 O-Night U1 Pro เขามีไขควงด้วยนะนี่ต้องทำใจว่าเขาหนักกว่าอยู่แล้ว84หนักกว่ากัน20 กว่ากรัมลองเทียบ Dimension แล้วมันใกล้เคียงกันแต่ว่าน้ำหนักตัวนี้หนักกว่าเฟรมใบดูเหมือนของ O-Night จะหนากว่าแต่วัดจริงๆแล้วก็เท่ากันนะตัวนี้วัดได้ 2.66 เรามาวัดของ Trivisa 2.7 หนากว่าด้วยซ้ำไปแต่มันดูบางกว่าเนาะแปลกดีเหมือนกันผมว่าจะไม่คอมแพร์ในคลิปนี้ก็เลยกลายเป็นคอมแพร์ไปเลยแต่ตัวนี้มีไขควงเพิ่มมาไขควงล็อกได้ด้วยแล้วก็เป็นไขควงขนาด4 มิลไมโครบิตหาดอกง่าย4 มิลอย่างที่ผมใช้อยู่บนโต๊ะอยู่ทุกวันเนี่ยเยอะแยะเลยตัวที่เคยรีวิวไปแล้วนะลองไปย้อนดูได้แล้วราคาตอนนี้ลงมาพอสมควรแล้วแอคชั่นเหมือนกันใช้ Axis เหมือนกันซ้ายขวาได้เหมือนกันเปิดด้ามมาแล้วก็ใกล้เคียงกันมากชอบสไตล์ไหนตัวนี้ด้ามก็จะเป็นทรงบาร์ไทมากกว่าแท่งๆตัวนี้จะมีเคิร์ฟมีเออร์โกนอมิกมากกว่าครับเวลาจับก็จะประมาณนี้ถ้าจับแบบสเตรทถ้าจับแบบตรงๆแบบนี้นะหรือถ้าจะจับแบบรีเวิร์สแบบนี้ก็ได้นิ้วก้อยอยู่ร่องนี้พอดีนิ้วหัวแม่มืออยู่ตรงทัมเลสตรงนี้เวลาพกเป็นดีฟแครี่เหมือนกันจุดที่จะใช้ร้อยสายคล้องแลนยาร์ดก็ต้องร้อยตรงโคนคลิปเนี่ยนะร้อยตรงหมุดนี้ได้ไหมผมลองดูแล้วปลายใบติดพาราคอร์ดนะถ้าเราใช้ไมโครพาราคอร์ดหรืออะไรเส้นเล็กๆเนี่ยได้แต่ถ้าใช้พาราคอร์ดมาตรฐาน4 มิลอะไรพวกนี้ไม่ได้ติดอันนี้ก็เช่นกันตัวนี้ก็ติดนะครับจับถนัดด้วยกันทั้งคู่นะครับเนี่ยผมลองดูชอบทั้งคู่เลยราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะต่างกันบางทีหลัก10 บาทนะไม่ได้เป็นหลายร้อยอะไรตัวนี้ที่เห็นว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นเลเยอร์สุดท้ายใต้นี้ลงไปก็เป็น G10 ธรรมดานี่แหละแต่ว่าเขาใช้เลเยอร์สุดท้ายเนี่ยเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ของร้านที่ผมเรคคอมเมนต์เอาไว้ให้แล้วกันเขามีไม่เยอะนะผมไม่รู้ว่าลิงก์ไปแล้วเนี่ยเขาจะมีของขายหรือเปล่าเลยมีอย่างละเล่ม2 เล่มขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ